สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง BTS นะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่2นะครับมกราคม2562นะครับสำหรับคนที่หยุดปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขนะครับในการเที่ยวปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่เดินทางนะครับกลับต่างจังหวัดนะครับวันนี้แอดก็มีหวยนะครับเลขนะครับเลขด่วนมาแล้วชุดเด็ดนะครับหวยหนุ่มเจ้าพายุนะครับนี่จะเป็น EP 1นะครับเอามาให้ท่านผู้ชมรับชมอ่า2 หางกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับคลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับใช้หลักสถิตินะครับและหลักความน่าจะเป็นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับสำหรับนะครับเลขด่วนมาแล้วนะครับชุดเด็ดนะครับหวยนะครับเจ้าพายุนะครับหรือคุณไก่นั่นเองนะครับในงวดวันที่17มกราคม2563นะครับ EP 1นะครับซึ่งให้มา2 หางนะครับก็จะมี15แล้วก็จะมี81นะครับ
นี่เป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับคำว่าติดตามสีแดงๆนะครับกดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาแอดลงคลิปเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับร่ำรวยนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับสวัสดีครับ